สวัสดีครับสวัสดีสครัวัสดีจ้าบยินดีต้อนรับนะครับสู่ช anel แฟนบอยมาจ้ามาเรามารีแคปกันเนาะกับอีพีที่9ของมหาเครื่องบินนะครับอัลกันเพลนนั่นเองใช่แล้วอ่ะเรามาโตโต้จะจัดตั้งบริษัทแล้วก็ต้องมีทุนจดทะเบียนกันเกิดขึ้นต้องถูกต้องเราเข้าเร็วก็คือนอกจากเงินลงทุนจากคณิตแล้วก็อาจจะไม่พอก็ต้องระดมทุนใช่ก็ดูแล้วก็ออฟฟิศจากคณิตสิจ้าทุกอย่างเวอร์วังอลังการเป็นH1ทุกอย่างนะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้บัดเจ็ตพอสมควรก็เชิเพอร์เฟญโอนได้กไปหมดเลยนะจ๊ะอะไรอย่างนี้มันกำลังจะไปได้ดีแล้วเนาะอืมมันก็คือมันเป็นบัมปี้อย่างนี้แหละเอาจริงๆคือถ้าจะรัคือ นสมูทมันก็สมูทไป คือทั้งสองคู่แหละคือทุกอย่างมันกำลังไปได้สวยอ่ะมันเหมือนกับแบบมันกำลังจะฟ้าหลังฝนแล้วหลังที่เจอความรักแย่ๆมามันกำลังเจออืความรักที่มดีแล้วอ่ะเขาเรีแต่ก็อย่างที่ยกว่าบัเขาบอกแหละมปี้สุดท้ายในการพิสูจน์ถ้ารักกันมากพอมันก็ไม่เป็นไรก็จริงแต่ก็นะเราก็เห็นความแบบความผู้ใหญ่ของทั้งโตโต้อืแล้วก็ของมทั้งเวหาด้วยอะไรเงี้ยแล้วพอเราดูด้วยตัวเราที่แบบผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างเยอะเราก็จะแบบโอ้ย2 ปีเองเป็นอาหารนะแป๊บอืมเดียวแป๊บเดียวหายใจเข้าออก3 ทีก็ถึงแล้วมาเนี่ย แล้วคือสมัยนี้เนาะมันก็ไปหากันง่ายอะไรเงี้ยถ้านู่นนี่นั่นก็ขับรถไปคือแล้วหากรุงก็ไม่รู้เทพได้คือมันไม่เหมือนแต่ว่าก่อนที่แบบหายไปเลยมันก็อืเยังสามารถออมีคอนแทคใดๆอยู่ดีเพียงแต่ตอนอาจจะไม่ได้เนี้ยคือเยอะเท่าไม่แน่ใจว่าไม่แน่ใจว่าปาไปฝึกทหารสามารถเล่นโทรศัพท์ได้ปกติถูกปะก็คงเท่าที่รู้ช่วงฝึกระช่วงฝึเบียบก็คงไม่ได้กคงไม่ได้แต่ว่าเครื่องแต่ว่าช่วงฟรีไทแบบว่าม์ก็อาจจะได้เออก็ได้แหละถูกมามันเพราะฉันยังก็เห็นโทรติ๊กต็อกได้นี่ ทหารเยอะเหมือนกัน อุ๊ยอ๋อเห็นว่าถ่ายทำคอนเทนต์ติ๊กต็อกกันอยู่ก็เออเออก็น่าจะได้มั้งอะไรเงี้ยไม่รู้มันสิก็เลยมันก็เลยไม่เขาเรียกอะไรไม่คริติคอลเท่าสมัยเราละกันสมัยเราเนี่ยโทรศัพท์ไม่มีอย่างเงี้ยอืมหายไป2 ปีเนี่ยโอ้โห ข่าวเงียบหายไป2-3 ปีเหรอเขียนจดหมายเอาจดหมายอะไรเงี้ยอย่างเดียวเอนะจ๊ะอ หน้าเอไม่ได้อเห็นเนี่ยมันคิดถึงจะตายอะไรอย่างเงี้ยอืมเออมันเนาะก็ก็เลยแบบมันก็เลยมีความเข้าใจได้คิดว่าแบบอืมไม่เป็นไรแต่ว่าแป๊บเดียวแต่แปลว่าคือมุมอันเนี้ยมันก็แบบสะท้อนเรื่องราวบางเรื่องที่เราว่าซีรีส์ก็คงอยากจะสื่อสารแหละว่าแบบเออชีวิตคนหนึ่งเนาะมันกำลังจะเป็นครูกำลังจะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ smooth as silk อืมเออนึกออกไหมคือมันต้องเจอคือมันจะดีอย่างหนึ่งก็ต้องเจออีกเรื่องหนึ่ง อืม nobody perfect อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ใช่ยอืมเจอเจอรักดีก็ต้องเจออุปสรรคอีกสักรอบต้องมีระอ่ายะห่างใดๆเป็นมาพิการพิสูสูจน์กันหน่อยจน์ถ้าผ่านได้ก็จบถ้าผ่านไม่ได้อืมก็เริ่มใหม่อืมแค่นั้นแหละมันก็เนาะก็ประมาณนั้อืมนมันก็เท่านั้นส่วนอันที่ไกลจริงก็คือดูไบอันนี้สงจังหวะสัยเหมือนกันว่านะเอาคือจริงๆนะต้องย้ายไปอยู่ดูไบเลยเหรอเบสอยู่ใบก็อยู่ที่ไง คอนดิชันว่าตอนคุณสมัครคุณเบสอะไรอะเบสแบงคอกหรือเบสดูไบอะอันนี้ก็ได้เป็นเมื่อเบสดูไบกี้เขาบอกว่าเบสนู่นปะเบสดูไบเบสนู่นก็ต้องมีดูไบแต่บิแล้วก็นไปบินมีบินกลับมาคืออะไรมาบ้างอ่ะก็อ๋อบินกลับมาบ้ากลับมางบินไทยบินกบ้างลับมาไงถ้าเกิดทำไฟล์กรุงเทพไงในรูทไฟกรุงเทพอะไรเงี้ยนอนคืน2 คืนแล้วกลับไปอยู่นู่นแทนใช่อืมโอ้นี่ยังดีกว่าทหารนะยังได้กลับมานะแต่ส่วนใหญ่อย่างก็เห็นน้อยๆเดือนละครั้งนะ เพื่อนลูกเรือที่ไปอยู่สายการบินต่างชาติก็พยายามจะแลกสเก็ตบินกมากรุงเทพลับบ้านแหละ บ่อยๆเออช่วงแรกๆก็ยากหน่อยยากหน่อยเทรนพอนีก็ยากหน่อยพอช่วงหลังๆมาก็เห็นแรกช่อืำเอ้ามกลับมาแล้วอืเหรอมเอ้ามาอีกแล้วเหรอเอ้ามาอีกแล้วเหรอเพื่อนเจ๋งแม่งนึกว่าเจอหน้ายิ่งกับเพื่อนกูอีกนึกว่าเบสอยู่ไทย เออ กูคือคนมึงยังบินอยู่หรือเปล่ากูยังเจอหน้าคือคนที่อยู่ไทมึงบ่อยมายกคนที่เบสไทยเพราะมันไม่ได้ใส่ใจไงแบบจะอยู่ไม่เอก็คิดว่าออยู่ไทยแต่เพื่อนที่เอไปเบสเมืองนอ อกคือกลับมาทีก็เรียกประชุมทีเรียกกินข้าวอีทีห่าเจอเจอบ่อยเชีกันยร์ล่ะ สักทีทียิบ อะไรอย่างงี้ อืมแต่ว่าก็ชอบความมาชัวร์นะชอบมากเอาจริงๆชอบจริงมากชอบในการแบบคือโตไม่มากเลยโตแบบโตอืมโคตรโตอ่ะใช่แล้วแต่แบบก็ไม่รู้ว่า
ในไม่รู้ว่าลึกๆเอาจริงๆในอืมลึกๆของทุกคนมันมีแต่เพียงแต่ถ้าเรามองภาพดีว่าถ้ารักมันแข็งแรงมากพอแค่เนี้ยมันไม่ใช่อะไรเลยแล้วเราก็คงจะยินดีกับสิ่งที่เป็นความฝันถูของคนรักกของเราถูกอิจฉาคณิตเลยนะมีแฟนใช่แบบโตอืมโต้อะแบบโอ้โหคือมันเหมือนกับยกภูเขาจากอกเนาะว่าเราไม่รู้จะบอกแฟนเรายังไงว่าเราจะต้องไปอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยอืมอืมแต่แฟนเราแล้วแบบรับได้แล้วแบบคือเขาเรียกเลยนะจังหวะเลี่ยมากแทนที่จะรู้จักปากเราไพลินรู้จักปากเพื่อนสาวอีกแล้วคือคือเอาจริงๆนะมันควรจะโกรธด้วยเหตุผลคือเพิ่งจะสัญญากันต้นอีพีว่ามีอะไรก็เอจะบอกอเอแล้วเสร็อจแล้วก็เสือกได้ยินจากคนอื่นอืมเลิศเป็นกูไม่กูม่าละตามใส่แล้วนะ สเต็ปสเต็ปแบบนี้ถ้าเป็นเรื่องอื่นที่เราเคยดูมันจะแบบเอาแล้วต้องมาละกูม่าก่อนคืออืมโตโต้โตมากแต่ก็งงเหมือนที่จะจุกถามว่าโตมาได้อย่างไร เนาะปีปากแบบเนี้ยรอดมาได้ยังไงก่อน รอดมาจนโตได้อย่างไรอะไรอย่างนี้เอออืคำว่าอะไรมนะนึกว่าคิดว่าตายจน หนอนแดก หนอนชัยเอนอนตายหนอนอแดกไปแล้วคือแบเอบอคือมันเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เพื่อนสนิทพูดกันน่ะต้องสนิทกันจอันนี้คือคือริงๆด้วยนะไม่งั้นโกรแฟธนะนกันคนอื่นคือนึกออกไหมมาฟังนี่โกคือคือรธเลยนะมันต้องเพื่อนโมโหสนิทเราเลยจริงๆนะอืมบอกว่าที่แบบว่าสามารถมึงนอนตายหนอนแดกอยู่เหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเพื่อนจะไม่รู้อืสึกอะไรไงมอืมกับนางป่แต่ถ้าเราวยไงอันนี้ได้บอกลองนางป่วย นึกถึงพูดกับแฟนคืออีห้ามึงเอตาย อเกิดวันนั้นโอ้โหจิตไม่ค่อยกำลังอาแบบรมณ์ไม่ปกติดีอยู่อาเอรมณ์ไม่ดีออย่างเงี้ยเอาละอืมปีกกำลังเลยกลุ่นแต่ครั้นี้เขาก็เข้าใจโตโต้ไงว่าโตโต้ก็เป็นอย่างเงี้ยก็อืปากอย่างเงี้ยม อย่างเงี้ยคือสิ่งหนึ่งที่เราที่ชอบเลยนะจริงๆคือทั้งสองคนเข้าใจกันอืมพอเวลาแฟนเราเป็นเข้าใจแบบนี้กันมันไม่ใช่ความอดทนอืมอ๋อเขาทำนี้เพราะเขาเป็นอย่างนี้มันจบแล้วแต่ถ้าความเมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องทนน่ะแบบไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ชอบเก็บไว้ก่อนเออเก็บไว้อืสุดท้ายมมันระเบิดเนี่ยมันไม่แล้วชเวิร์กอบความ emotional support ของคณิตไว้นะที่โตโต้ปะทะกับแม่อะแล้วก็แบบคุอืมณมีสิทธิ์ที่จะโกรธแม่คุณได้เลยนะแล้วผมก็จะไม่บอกให้คุณเปลี่ยนใจอะไรเงี้ย อืมซึ่งแบบอืมนี่แหละเพราะว่าบางทีเก๋อ่ะเราคือตัวคณิตเองอ่ะไม่มีทางรู้เลยแล้วถ้าเราต้องไม่เล่าว่าใช่ เขาต้องผ่านอะไรเขาลำบากมาแค่ไหนเพราะฉะนั้นเขามีสิทธิ์ที่จะโกรธเหมือนเรายังพูดเลยว่าแบบโตโต้มีสิทธิ์จะโกรธแม่ได้เต็มที่เลยเพราะว่าเขาเจ็บปวดมาตั้งกี่ปีอืมเราแค่ชีวิตเพิ่งเข้ามาเขาต้องเป็นเราไม่มีแบบนี้ทางรู้อืมว่าตื้นลึกหนาบางคือแค่ไหน อืมถ้าตัวละครทั่วไปก็จะบอกว่าเอ้ยใจเย็นๆค่อยๆคุยกันสิอืมตามสไตล์ตัวละครที่เข้ามาตามหลักการแต่แบบโอเคอันนี้คือ emotional support อย่างที่ป้าบอกเป๊ะแล้วดีกว่าด้วย ดีกว่าคือเราว่าอย่างเงี้ยมันจะทำให้ตัวของโตโต้อะไม่รู้สึก guilty เนาะเพราะถ้าอืมเราบอกว่าเฮ้ยคุณไปโกรธแม่คุณไปว่าแม่คุณอย่างนี้ได้ยังไงมันทำให้แบบอ้าวกูเป็นคนผิดกูผิดเหรอเลยทั้งที่อืตลอดทามงที่ผ่านมากูเออกูโดนทำแบบกระทผู้โดกูเหนื่อยมาโดยนกระทำตลอดอ่ะเอออะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ชอบชอบแม่เหมือนกันเนาะอืมคือตอนแรกยังคิดเลยว่าแบบเอ๊ะแม่มีเหตุผลอะไรหรือเปล่านะอืมถ้าบอกเหตุผลมาแล้วโตโต้รับได้ก็อาจจะจบแลนดิ้งสวยงามแต่อืมนี้คือแม่บอกก็ทำผิดมาก็พลาดก็ผิดมาแล้วก็คือพลาผิดไปแล้วดอ่ะำเออผิดไปแล้วอ่ะอืมคือคนคือจะให้กลับไปแก้ไขมันก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็อืมทำได้แค่ตอนเนี้ยทำได้ดีที่สุดอะไรที่ทำได้เขาก็ทำอะไรอย่างเงี้ยอืมมันก็โอเคนะมันก็สำหรับตรงดีฉันนะตคือรงดีตรงนะแต่เพียงแต่ว่าเขาเรียกอะไรอ่ะมาคนละคลื่นอ่ะฟรีเควนซีแต่ ไม่เท่ากันอ่ะคอืวามผิดมในวันนั้นน่ะมันทดแทเนไม่ได้หรอกกับออ สิ่งที่ลูกตัวเองจะต้องแบบคือถามว่าโตโต้สูญเสียอะไรบ้างมันเยอะมากนะเขาสูญเสียโอกาสเขาสูญเสียหลายๆอย่างอ่ะอืมันคือมการดิ้นรนเพื่อให้มีวันนี้อืมแต่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวอยู่ดีๆจะมาถ้าไปเพื่อที่จะแบบเรื่อยอะไรยังไงเพื่อที่จะให้กลับมาเฉยๆมันก็แอบรู้สึกธรรมๆดาเพราะเขาเป็นคนดิ้นรนไงน้องยังไม่ดิ้นรนเท่าพี่ไงใช่เขาเหนื่อยนึกสุดท้ายออกไหมความมากกว่าเรารับผิดชอ่ะเขาเหนื่อยอบอ่ะ
เวลาจะเยียวยาทุกสิ่งแล้วแม่ก็แค่แบบว่าให้มาเรื่อยๆเรื่อยๆคือเขาเรียกอะไรประเด็นอะมาเจอประเด็นอยู่เรื่ที่แม่อยๆอย่างน้อยๆอ่ะอยู่ที่แม่ว่าแม่จะมาหรือเปล่า อือืมนึกออกไหมมคือถ้าแม่มาแบบ คือทำให้รู้สึกได้ว่าโอเคพอฉันรู้แล้ว ฉันพยายามมาแก้ไขในสิ่งที่มันผิดไปแล้ว ใช่ก็คือโดยการเอาเวลามาใส่ แต่ไม่อืมใช่เอาถูกเงินมาฟาดอย่างที่โตโต้บอกเออถูกใช่ไหมมันก็อาจจะอาจจะมาทำให้ทุกอย่างมันแบบเอ้ยค่อยๆแลบ่อยนดิ้งดีขึ้นขึ้นเนอะเออใช่ไหมอะไรอย่างมันเงี้ย ก็จะแบบนั่นแหละ อืมถือว่าโอเคนะฉันว่าอืเดี๋ยวมมันก็น่าจะแลนดิ้งได้โอเคสำหรับผมแน่อืมก็โอเคก็โอเคคิดว่าโอเคคิดว่าน่าจะไปได้ก็น่าจะมีหวังว่าน่าจะมีทางลงจะมีอืมทางลงอืมเหมือนแล้วเชื่อว่า กับทางหวังว่าคงไม่ลงตอน แบบปล่อยให้แม่สะบัดกลับไปอย่างนี้ เหมือนกับทางลงตอนจบค่ะถลายรันเวย์ ลงแบบไม่เลิศค่ะคือลงแบบนี้คือเคสเอานี้ซับซ้อนมากนะเอาตั้งแต่บนเครื่องเลยนะอืมมันเป็นสิ่งที่ประหลาดสำหรับเจกหรอท่านผู้โดยสารกำลังผ่านสภาพอากาศที่แปรปรวนสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือต่อให้เขย่าแค่ไหนผู้โดยสารจะนั่งตัวเกร็งอยู่บนซีทไม่ใช่ลุกขึ้นมายืนอืมทุกคนกลัวตายเออแล้วมันจะอยู่ดีๆลุกขึ้นมายืนเพื่อให้ลูกเรือบอกลูกเรือกรณีเดียวอย่างที่เราเห็นกันน่ะผู้โดยสารนั่งก่อนพยายามรีบรัดคือจะประกาศแค่ว่ารีบรัดเข็มขัดนั่งอยู่ประจำที่แค่นั้นไม่มีผู้โดยสารขึ้นมาวิ่งเพ่นพ่านคือมันจะอันไม่มีนี้คือสิ่งที่การโวมันไม่เก็ตยวายด้วยอารมณ์แบบเนี้ยที่เแบบเฮ้ยนี่ออ มันสายกันเรื่องประหลาดแต่ว่าบทเประหลาดออเหมือนจิป้าคิดเหมือนเจคือแทบไม่มีอ่ะ ศูนย์คือมันจะมีก็ต่อเมื่อผ่านสภาพอากาศนานๆแล้วมันไม่ได้ซีเวียดแล้วแบบอาจจะเขย่านิดๆหน่อยๆแต่ว่าแบบถือว่าผ่านถึงเวลาสักแบบ5 ถึง 7 นาทีแล้วเริ่มมีคนปวดฉี่อะไรเงี้ยอันเนี้ยโอเคเข้าใจได้มันจะมีบ้าถ้ามันเขย่างไม่แรงนึกออกปะอืเพราะบางทีเรามต้องบินผ่านบริเวณที่มันมีเมฆมากนานๆบางทีแบบ10 นาทีอะไรเงี้ยอืมันมีคนมที่แบบลุกขึ้นมาปวดฉี่เกิดปวดฉี่ฉี่ทันใดได้ยังอะไรอ่ะเงี้ยเออเอออย่างเงี้ยเข้าใจได้แต่ว่าไอ้จังหวะอืมเขย่าแรงๆอันเนี้ยแบบเนี้ยแอบงงนิดนึงว่า ไม่มีไม่มีใครเขาลุกขึ้นมายืไม่นไม่เคยเจอแล้วเอกันแล้วก็อเอ่มจะบอกว่าจริงๆแล้วเราเข้าใจเรื่องของการถ่ายทำว่ามันมีลิมิเ t ชันเนาะในอืมการถ่ายด้วยเซตติ้งของมันไม่ใช่เครื่องบินจริงๆแล้วก็ด้วยมุมกล้องที่มันจะต้องเก็บภาพอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนตัวเรายังมองว่าภาพประหลาดในมุมของลูกยังไงเรือเลยนะอ่ะโอเคเอางี้ก่อนกัปตันประกาศว่าตอนเนี้ยเรากำลังเผชิญบินสู่สใช่ไหมว่าเผชิญภาพอากาศตลกดีก็คือ encounter แหละก็คือเอบินเข้าสอภาพอากาศก็คือเข้าหลุมอากาศเนาะอันนี้เราเข้าใจได้ว่าถ้ากัปตันประกาศแบบนี้มันอาจจะเป็นไปได้ว่าเอ้ยมันกำลังถ้าเขาตกลงก่อนนะว่าถ้ากัปตันประกาศนะแสดงว่ามันอาจจะมีเวลาอีก1 ถึง 2 นาทีก่อนที่จะเข้าโดจยส่วนใหญ่ริงๆขอให้ โดยส่วนใหญ่บอกก่อนเออเออส่วนใหญ่บอกก็คือถ้าจับเจออ่ะก่อนเจอเทอร์ถ้าจับเจอว่าข้างหน้าบูเลนต์จะมีอะไรเงี้ยก็จะบอกแล้วก็ให้ลูกเรือออกมาเคให้ลียร์ผู้โดยเตรียมตัวสารมาเตรียมตัวมาบอกให้ผู้โดยสารเร่งเข็มขัดอะไรเงี้ยโอเคอันนี้เข้าใจได้ทีเนี้ยแต่ภาพในการออกมาเห็นไหมลูกเรือมี2 คนถูกป่ะในอืมแอร์เรียนี้มี2 คนถ้าความเป็นจริงลูกเรือควรจะเดินคนละฝั่งคนละฝั่งอ๋อคนละแถวมันไม่ใช่ออกมาฝั่งเดียวกันซึ่งถ้าป้าเป็นหัวหน้าไฟแล้วนะกูหยิก โดนอืเพราะว่ามันเราไม่มได้ดูโดยสารผู้โดยสารแค่แองเกิลเดียวไงมันต้องดูอย่างที่ป้าทั้งลำไงบอกแล้วว่าโอเคเราเข้าใจว่าด้วยความว่าอ่ะมันคงจะมุมเก็บข้อกล้องภาพไม่ได้ใดมุมกล้องมันถ่ายไม่ได้โอเคเข้าใจแต่ว่าเฮ้ยแต่ๆอืว่าเวลามเราขึ้นมาบนเครื่องจริงๆอ่ะเราจะเห็นว่าเวลาลูกเรือเขาทำอะไรอย่างเงี้ยเขาจะออกมาคนละฝั่งแล้วเดินคนละฝั่งตลอดอืมมันจะไม่ออืมอกมาเดินอยู่ข้างหน้ากัน2 คนแบบเนี้ยมันแอบประหลาดนิดนึงอืมแต่เนี่ยอ่ะเพื่อให้ได้ภาพนึกออกโอปะเคเข้าใจพอป้าพูดแบบนี้ก็เก็ตอืแต่ว่าถ้าม ถ้าสำหรับฉันที่ไม่ได้บินบ่อยขนาดนั้นอืมมันก็อาจจะไม่ได้แบบฉุกอะไรมาคิดกขึ้นมาอะไรอืมแบบนี้มันก็มันก็ดูไหลไปอะไรอย่าอืมงเงี้ยแล้วเข้าแต่พอป้าใจว่านะ พูดปุ๊บมันก็อ๋อเข้าใจว่าตัวที่ถ่ายทำมันอาจจะแบบแถวไม่ได้ยาวมากอะไรเงี้ยในการนั่งของผู้โดยสารก็เลยมันอาจจะไม่ได้มันจะคือเวลาเราเข้าสภาพอากาศหรือเข้าจริงๆแล้วการเข้าเทอร์บูเลนต์อ่ะมันถือว่าเป็นแบบอิมเมอร์เจนซี่เนาะเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรที่ต้องทำทันทีแบบ priority สูงสุดอะไรเงี้ยก็ภาพของลูกเรือมันจะไม่ใจดีขนาดนี้
ขั้นขัดด้วยครับขั้นขัดด้วยครับ fasten seat belt เพื่อแข่งขันคือมันต้องสั่งให้ทำสั่อ่ะงงานมันคืออันตอืรามยอ่ะนึกออกอืปะมอืมมันคือแบบ emergency แล้วมันไม่ใช่แค่ safety ด้วยนะมันคือ emergency มันคือฉุกเฉินเพื่อความปลอดภัยอ่ะคือ emergency มันจะแบบ priority สูงมากอ่ะคือฉันจะต้องอืมทำงานแล้วอ่ะต้องเร็วที่สุดเพราะฉันมีเวลาแค่2 นาทีในการที่จะเซฟทุกอย่างนึกออกปะอืม อืมอืมอืมเออคืออันเข้าใจเนี้ยภาพค่อนข้างใจดีแต่ว่าก็โอเคคือมันก็ไม่ได้ aggressive มากแต่ว่าเวลาเราขึ้นไปบินอะเวลาเป็นผู้โดยสารอย่างเงี้ยก็คือถ้าเราเจอช็อตแบบเนี้ยก็อยากจะให้เข้าใจลูกเรือนิดนึงคือมันจะมีภาพอืมภาพสมมติทำเซฟตี้เช็คก่อนลงอะอันเนี้ยมีเวลา5 ถึง 10 นาทีบางที15 นาทีลูกเรือเขาจะมีเวลาต่อนยอนเช่นเดี๋ยวข้ามขัดด้วยนะครับเดี๋ยวลูกก้อนข้ามด้วยเดี๋ยวลูกก้อนเก็บโต๊ะนะครับอันเนี้ยมันจะมีความโพลไลซ์อยู่สูงมากเลย อืมเดี๋ยวผู้สารรบกวนข้ามขัดด้วยนะครับเดี๋ยวนิดนึงนะครับอย่างเงี้ยมันจะมีวิอืธีการพูดมเวในการคุยเนาะแต่ว่าพอเป็นอิมเมอร์เจนซี่มันนาทีเดียวเท่านั้นแหละก่อนที่จะชนเมฆอ่ะเออเพราะฉะอือืนั้นต้องมไวมันจะไวกว่านี้ภาพมันจะแบบคอมมานด์กว่านี้อะไรเงี้ยอืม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 อ่ะแล้วฉันก็มีข้อสงสัยอย่างหนึ่งเหมือนกัน ว่า ว่าคือหลังจากเนี้ยมันจะเป็นฉากที่คณิตจะไปนั่งใส่ค่าเข็เข็มขัดมขัดสายจำซีดคาดเข็มขัดเออบ้างอืมคราวเนี้ยมันพอถ้าฉันดูฉันจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคณิตอะเหมือนเป็นโรคกลัวอะไรแบบนี้หรือเปล่าในความคิดตอนนั้นนะว่าแบบอาจจะเป็นกลัวโดยแล้วมันมีอาการที่เหมือนแบบจะช็อกแล้วหรือจะอะไรแบบเนี้ยจก็เลยมีริงๆมันคมันไม่ำควรคำถามเกิดขึ้นขึ้นว่ามันก็เลยมีคำถามเลยว่าสมมุติถ้ามีอาการแบบนี้จริงๆแล้วสายการบินที่คณิตไปสอบสมัครผ่านแล้วอย่างเงี้ยแล้วเขามาพบว่าลูกเรือมีอาการอย่างเงี้ยมันยังจะได้อยู่หรือเปล่าส่วนใหญ่ก็ส่งรักษา แต่ก็ยังได้คือเข้าไปทำงานอยู่มันต้องถูกไหมดูว่าเจอตอนไหนอย่างนี้นะลูกเรือ emergency เนี่ยไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอืมบางคนทั้งชีวิตไม่เคยเจอ emergency เลยตลอดชีวิตการเป็นลูกเรือแต่ลูกเรือจะถูกฝึก emergency ตลอดเวลาอย่างเข้มข้นจนฝังเข้าไปในหัวนึกออกปะอืเพราะฉะนั้นอ่ะมระหว่างคือถ้าเป็นอ่ะมันน่าจะเจอระหว่างการฝึกเพราะว่าระหว่างฝึกมันดุมันโหดมากอะไรเงี้ยฝึกอืแบบมการเข้าอืมไปลูกเรือ ทีเนี้ยอยากคุยเรื่องการไปนั่งเก้าอี้ลูกเรือนิดนึงที่ป้าบอกว่าป้าจะหยิกคณิตทำไมคะการนั่งรัดเข็มสั่นขาขัดที่อ๋อถูกต้องไม่ใช่ท่าอ่านี้คือไม่ใช่ดึงอย่างเงี้ยเหรอมันจะต้อง low and tight อันนี้เขาเรียกว่า T point belt ก็คือมันจะเป็น2 สายนี้สองเนาะแล้วก็คาดนี้ พอดคาดเอวเพราะฉะนั้นน่ะจุดที่เข็มขัดควรจะอยู่ไม่ใช่ที่พุงมันจะควรอยู่ที่กระดูกแข็งๆตรงเอวเราอะลองกดดูตรงนั้นน่ะคือจุดที่สายเข็มขัดควรจะไปเจอกันอืมเข็มขัดมันจะควรจะอยู่แบบข้างล่างอะ low and tight อะมันอืมต้องรัดตรงกระดูกอะเพราะว่ารัดที่พุงที่คณิตรัดอะเจ็บนะเว้ยเวลากระแทกอะแล้วมันแบบไม่มีจุดแข็งไว้รองรับเลยอะอืมอืมอืมมัเอนอถ้ามันต่ำลงมาตรงที่ป้าบอกมันจะเหมือนจะยึดอยู่กับตัวเก้าอี้ได้ไม่ขเชิงยับอะไรถูกไหมใช่แล้วมันไม่เจ็บพุงอืมด้วยเวลากระแทกอะไรเงี้ยสุดท้ายมันคือเชิงการเนาะเชิงกรานใช่ มันคือ อืม low and high จริงๆผู้โดยสารเองอ่ะก็ควรจะรัดตรงนั้นนะใช่อืมเอออ๋อเหรอเพราะว่าบางคนป้าก็จะเห็นว่ามันชอบนั่งไหลๆแล้วก็รับไปที่พุงอย่างเงี้ยเวลาถ้ามันเกิดเบรดึงจกแรงๆมันก็ริงๆอ่ะจุกอ่ะพรึดหรือไม่ก็หลุดคือแต่ฉันก็รัดตรงนั้นนะคือเพราะว่าไม่คือทุกมันคนเอาเป็นอีสบายตำแหน่งเอาสบาที่นั่นยหลักคือเพราะการคือ มันไม่ได้มี low อะไร and ไง tight หลักการเออ คือ low and อืม tight อืม in case นั่น of แหละ emergency แล้วกันซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เรารู้ว่าเราคอนเซิร์นเพราะว่าครั้งนี้เป็นลูกเรือ อืมอืมมันควรจะถูกเอนึกออกปะอเออแล้วยิ่งโอเคละบางทีผู้โดยสารอาจจะไม่ได้สังเกตเพราะว่าผู้โดยสารไม่ได้รัดเข็มขัดแบบนี้เนาะแต่คนที่อยู่ในงานอาชีพเนี่ยเห็นปุ๊บอะมันเห็นแน่รู้ทันทีอืๆมแล้วก็เข็มขัดของลูกเรือไม่เหมือนของผู้โดยสารไงผู้โดยสารจะถ้าผู้โดยสารอีโคโนมี่ยังไงก็แบบก็คือคู่แค่เดียวประกบบัคเกิลรัดเอวตอนที่เอวถ้าใช่เป็นในคลาสที่นั่งกก็จะมีว้างๆหรือเฟิร์สก็จะมีสแตรปคาดหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่า เวลาเครื่องบินมันเหวี่ยงข้างหน้ามันฟาดแรงลูกเรือเขาเลยต้องมีเส้นนี้เหมือนขับรถอะเวลามันฟาดข้างหน้ามันรัดไม่กระตุกสองเออแต่
แต่ผู้โดยสารที่แบบนั่งอีโคโนมีคลาสอ่ะเขามีเบาะข้างหน้าในการที่จะกันเขาไม่ให้กระแทกไงเบรสมันได้แต่ลูกเรือไม่มีอะไรเงี้ยอืมประมาณนั้นก็เลยต้องมีสายสแตรปคาตรงนี้อืเออมแล้วก็อันหนึ่งที่เราแบบฮอลแลนด์ยังไม่แลนด์อย่างยังไม่เอ่อแลนด์ป้าไม่ให้เหตุการณ์เหตุการณ์เทอร์บูเลนต์บิน10 ไฟล์เป็นไปได้ว่าจะเจอสัก3 4 5 ไฟล์เป็นไปได้แล้วยิ่งช่วงอากาศไม่ดีอาจจะเจอแบบบ่อยมาช่วงหน้ากอย่างเงี้ยฝนนะเออฉ่ใช่ลูกเรือไม่ควรหลับตา ำมันต้องมองยังไงอ่ะมันไม่มีใครหลับตามัปีเพื่อจะนจะต้องรู้สึกว่ากลัวมองผู้โดยมันต้องสารมันต้องมองเคบินตลอดเวลาอ๋อหมายถึงคณิตตอนที่คณิตคาดเบลต์แล้วใช่ถูกไหมจุดที่คณิตนั่งเนี่ยเราเรียกว่าเป็นจุดที่เป็น direct view เป็นจุดที่เขาจะเห็นผู้โดยสารเยอะมากครับเห็นเคบินแบบ อืม direct เลยอ่ะไม่เพราะฉะนั้นนะคณิตเป็นคนสำคัญนะในการที่จะแบบมอนิเตอร์เห็นอะไรผู้โดยสารความปลอดอะไรยังไงอะไรตรงนั้นนะเพราะว่าเวลามันเกิดหรือว่าการบางทีแบบเฮ้ยแบบบินมันอาจจะเปิดก็ได้หรือว่าแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นนะเขาหรือผู้โดจะต้องอยู่ ยสารบินจากเก้าอี้ก็ได้เออคราวนี้เขาจะต้องมอนิเตอร์อ่ะแล้วก็คอยแบบคอมมาจากตรงนั้นอะไรเงี้ยแบบนั่งก่อนนะครับระวังของนะอะไรเงี้ยมันต้องอยู่อืมตรงนั้นอ่ะอืมอืมไม่ควรอืมจะนั่งหลับตาอืมปี่อย่างเงี้ยเราว่ามันดูไม่โปรเฟชชั่นอลสำหรับลูกเรือแล้วคือถ้าลูกเรือที่นั่งตรงนั้นน่ะเห็นป่ะว่าคาริสนั่งอยู่ตรงจุดที่แบบผู้โดยสารเห็นน่ะถ้าลูกเรือกลัวซะแล้วอ่ะแล้วผู้โดยสารล่ะแบบผู้โดยสารน่ะอืมอะไรอย่างเงี้ยอืมอ่ะอืกรณีลูกอันนี้ก็เรือหลับไม่ซับซ้อน นับนะคะ อันนี้คืออันนี้คือเคสซับซ้อนมากคือบนฟ้าก็เทอร์บูเลนต์เนาะหลุมอากาศลงมายังถลายไม่อีกใช่ใช่ตบมือีก อให้เลยคือสองเด้งไปเลยโอ้ยคุณน้าอะไรขนาดคืออากาศไม่ดีอะไรอะไรขเป็นจะแจ็คนาดนั้นพอตขนาดนี้เอออะไรจะขนาดนั้นอะไรเงี้ยอืมอืมก็ถลายอีกแต่ว่าหนังที่บอกว่าก็เข้าใจเรื่องของการเก็บภาพแหละแต่อันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราแบบว่าเอ้ยชมในดีเทลก็คือสิ่งที่ป้าเห็นแว็บแรกแล้วป้ารู้สึกว่าป้ายกนิ้วโป้งให้เลยนะคือรองเท้าไพลินเห็นรองเท้าไพลินไหมอืมไม่เห็นไม่ได้สังเกตเห็นไหมว่าไพลินไม่ได้ใส่ส้นสูงอืมอ่าลูกเรือผู้หญิงทันทีที่ขึ้นเครื่องนะเปลี่ยนรองเท้าพื้นแบนเราจะเห็นอ๋อว่าแอร์นะเดินใส่ส้นสูเห็นเห็นงใช่ไหมนึกออกปะแต่ว่าอ่าเห็นปะอ่าว่าไพลินอะใส่ส้นแบน อืมเพราะว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นแบบถลายจริงๆแล้วน่าจะต้องเรียกยังไม่ผู้โดยสารลงได้เปลี่ยนยังไม่ได้เปลี่ยนก็ต้องวิ่งมาทางส้นแบนๆนั่นแหละคือถูกต้องอันเนี้ยคืออืเก็บดีเทลดีมคือแบบก็เอ้ยคือถ้าอยู่บนเครื่องต้องเป็นส้นแบนอย่างนี้อยู่บนเครื่องต้องแบใช่นใครใส่ส้นอ่สูงาฉันหยิกโดน่องนไม่ได้นะเอมันไม่เพราะว่าอก็ถูเซฟตี้กแล้วมันไม่มันไม่สะดเซฟอ่ะวกด้วย เออเกิดอะไรขึ้นเอาผู้โดยสารวิ่งลงไงอ่ะอืมอืมสับอืมอืมสับส้นสูงเหรอหรือว่าไม่ได้เปิดค่ะประตูไปสไลด์กลางจะกระโดดยังไงใส่ส้นสูงกับจิ้มสไลด์แตกค่ะจิ้มไป อื ก็จมอยู่ตอนนี้ มอืม อะไรอย่างเงี้ยพอเห็นรองเท้าไพลินปุ๊บนี่แหละนี่แหโอเคละที่ใช่ถูกต้องอันนี้เลิฟแต่ก็แอบงงอันเนี้ยคือเข้าใจว่าซีรีส์ต้องการภาพอืมอ่าซีรีส์ต้องการภาพเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีอะไรที่แบบแอบยังงงอยู่นิดนึงสำหรับเราอะไรเงี้ยก็คือหนึ่งเนาะเหตุการณ์เขาบอกว่าเครื่องบินถลายถูกปะอืมเครื่องบินถลายควรจอดที่ไหนคะค่ะแม็กเครื่องบินกลางถลายก็ลานค่ะต้องอยู่กลางอยู่ลาน ตรงสนามหญ้าสมมุติกลางถลานลายแล้วสมมุติว่าถลายแล้วมันไม่ได้เสียหายนะไม่ต้องอพยพนะอันนี้เคสที่แบบว่าแต่ว่าลากออกไปได้นึกออกไหมอืมก็หรือว่าแบบยังไงก็แล้วแต่ whatever เนาะเราไม่ควรจะเห็นภาพเนี้ยที่เทอคือร์มินอลคือคืออย่างนี้จะเล่าให้ฟังเวลาเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน emergency ถลายเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแล้วมีผู้โดยสารบาดเจ็บเนาะอ่าหน่วยเขาจะมาไวมากหน่วยที่สนามบินอะดับเพลิงกู้ภัยหมอพยาบาลไม่ได้เขาจะตะลุมเร็วตุ้มมากแล้วถ้าใครนึกถึงภาพของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์เมื่อ2-3 ปีก่อนได้อะเราจะเห็นเต็นท์เขียวเหลืองแดงทันทีเขาจะกางเต็นท์ชี้อาดเลยเว้ยอืมกางตรงลานเลยเต็นท์จะมาทันที เพราะแล้วผู้โดยสารที่เป็น
แดงเหลืองอ่ะจากเต็นท์อ่ะก็จะไปเลย ไดเรกสู่ไปเลยสู่โรงพยาบาลเลยการดูแลโรงพยาบาลหรืออะไรก็แล้วแต่ทันทีซึ่งเป็นไปเข้าใจได้ที่เขียวหรือขาวจะอยู่ในเทอร์มินอลเพราะว่าพอไม่ได้เป็นอะไรแล้วก็เข้ามาเทอร์มินอลมาเคลียร์อิมิเกรชันมารอญาติมารอรับข้อมูลอะไรเงี้ยนึกออกปะเพราะมันคืออิมเมอร์เจนซี่เนาะมันจะขลุกขลักไปหมดอะไรเงี้ยเอออืมแล้วสิ่งที่ไม่น่าเห็นคือลูกเรือ ลูกเรืออ๋อจะเอาตัวลูกเรือเขาจะออกจากไม่มายุ่งข้างเครื่องวุ่นวายเลใช่ยทันทีอ๋อเหรอลูกเรือจะมีจะถูกกันออกไปอีกที่หนึ่งอืมอืมคือเราอาจจะเห็นลูกเรือได้ที่เต็นท์ที่อาจหรือว่าช่วยอยู่บริเวณแอเรียเกิดเหตุอาจจะช่วยได้แต่ว่าทันทีที่หน่วยมาถึงลูกเรือจะถูกเอาออกไปอืเพราะอะไรเขามืออาชีพเนี่ยกว่ามามืออาชีแล้วพมาแล้วก็คนอืที่อยู่มอาจจะเป็นเพอร์เซอร์อาจจะอยู่เพื่อเป็น point of contact เพอร์เซอร์กับตันอาจจะยังอยู่แต่ส่วนใหญ่ไม่อยู่อืม อืมอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือกลายเป็นลูกเรือเด็กอยู่บ้านครั้งนี้กับไพรินอยู่อืมเออประมาณนั้นแล้วก็อืมอืแล้วก็มเวลาเกิดเหตุการณ์ถือว่าเกิดขึ้นที่เทอร์มินอลนะหรือว่าถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่อ่าเครื่องเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่อาจจะแบบว่ามีไฟไหม้บนเครื่อง power bank ไหม้อะไรเงี้ยแล้วงวงยังต่อแล้วมีการหนีออกมาทางงวงอ่าผู้ป่วยจะถูกแขวนป้ายเว้ย ที่อาจเลยหมออาจจะยังมาหมออาจจะไม่หมออาจจะยังมาไม่ถึงนะแต่หน่วยหน้าที่เขามาที่อาจก่อนพยาบาลหรืออะไรก็แล้วแต่เขาจะแขวนป้ายคนที่เคียวหรือคือป้ายจะห้อยคอเลยค่ะหมอจะมาดูอืป้ายแล้วดูมแล้วจัดการอืเออมอะไรเงี้ยคือเหตุการณ์โอ้อิมเมอร์เจนซี่เลิศกับเครื่องบินมันจะทุกอย่างมันจะเร็วมากเจ๊ทุกอย่างมันต้องเกิดขึ้นแบบปุ๊ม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 อืเร็วไปหมดอันนี้ไม่เคยรู้มาก่อนเพราะฉะนั้นตอนดูมันก็เลยจะไม่ได้รู้สึกอะไรคือมันไม่ใช่มันก็จะนึกว่าอ๋อเป็นแบบเหตุการณ์ นี้เหรออะไรอย่างงี้คือมันไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยแล้แล้วก็วมันก็ไม่ควรจะอยู่ในเหตุการไม่มีณ์นั้นค่ะใครอยากให้เกิดขึ้นแต่ว่าอืมอืมในทุกๆปีทุกครึ่งปีอะไรเงี้ยทางสายการบินหรือว่าทางตัวสนามบินเขาจะมีการฝึกซ้อมร่วมกันอยู่แล้วกับหน่วยดับเพลิงกับอ่ทุกหน่วยาเออซึ่งป้าเคยเข้าฝึกซ้อมอันนี้ไงมันก็เลยจะแบบเห็นภาพอย่างเงี้ยโอ้เลิศนะก็ได้ดูไปด้วยใช่ใช่แต่ถึงก็เวลาฉันจะได้ไปหาป้ายมาคล้องคอ ไม่ต้องหาเขามาคล้องไม่เองถ้าให้ค่ะเขาเจเป็นอะไรค่อยให้ค่ะ ถ้าเจไม่คืออย่าเป็นอะไรถ้าเจ อย่าเพิ่มเลเวลเองเงี้เออยหรอถ้าเจ๊อยู่เต็นท์เขียวเต็นท์ขาวเขาก็จะกวาดเจขึ้นรถเอบัสอแล้วก็เอาเจมานั่งอยู่ที่เทอร์มินอลแล้วก็มานั่งงงๆอยู่สักซึ่งมันจะรอนานมากเว้ยอันนี้บอกเลยถ้านะเจ๊อยากเร็วเจ๊ควรจะเป็นแดงค่ะใช่ถ้าเจไม่ใช่เหลืองไม่ใช่แดงเจจะรอนานมากเพราะว่าเอกสารเจก็ไม่มีพาสปอร์ตอยู่บนเครื่องคือนึกออกป่ะมันจะเป็นจังหวะเอที่แบบออิมิเกรชุลแล้วคือมุนน่ะเป็นจังหวะมันไอชุลมุน ดีน i ฟายไม่ได้อ่ะแล้วตอนเนี้ยอ๋อยอดที่โรงพยาบาลเท่าไหร่ยอดตรงนี้เท่าไหร่เอ้ยยอดผู้โดยสารบนเคผู้โดรื่องยสารเท่าไหร่เท่าไหร่ถ้ายอดยังไปไม่ตรงแล้วเท่าไหร่กันไม่ได้ยังไม่ตรงยังหายทำอะไรไม่ได้ไปไหมเออเออเราจะไม่ทิ้งใครไว้บนเครื่องนึกออกปะคือมันจะใช้เอเวลาอมากอันนี้คือแบบถ้าใครถ้าใครผ่านเหตุถ้าใครอนาคตเนอนนี้คือบอกไว้ก่อนถ้าใครต้องเจออย่างเงี้ยแบบซวยจริงๆต้องเจอมันใช้เวลาจริงๆเพราะว่าถ้าคุณกลับบ้านไปคนหนึ่งแล้วเรานับหัวแล้วหายไปหนึ่งไม่จบไม่สิ้น หาตายห่าเลยนะคะ ไม่แต่อืว่าเอาจริงๆคือมถ้าสมมุติว่าในกรณี emergency แล้วกลางลานน่ะโอกาสของการโกยแล้วเพื่อจะไปอยู่เป็นกองมันง่ายกว่าการต่อใช่เทอร์มินอลเออไม่รู้เพราะวิ่งว่าต่อเทอร์ไปไหนแล้วมินอลโอเคเราสามารถที่จะไหลตัวเองสมมุติว่าเกิดหยิบของได้เกิดมีแค่ carry on ใบเดียวอืมสมมุติพรึดกูไปแล้วกูก็ออกเลวิ่งยกูก็เพ่นกลับบ้านโลดเลยก็ได้ไงถ้าสหนีมมติ ไปแล้ว in case ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นมันถึงแต่เป็นเรื่องตามหลังซีเรียสคือซวยคือหลายๆอย่างของเครื่องบินมันถือเป็นเรื่องซีเรียสมากไงว่าแบบจำนวนผู้โดยสารหายไปเท่าไหร่อ่าคนซื้อตั๋วแล้วเช็คอินแล้วเปลี่ยนใจไม่มามันต้องเปลี่ยนเอกสารใหม่ทั้งชุดอะไรเงี้ยนึกออกปะมันไม่ได้จอืมริงๆคือเมื่อมันไม่เกิดคือไม่เกิดโอเคฉันได้ทริคละวันหลังแต่ ฉันจะบอกพยถ้าเกิดเหตุฉันจะบอกพยาบาลครับขอสีเหลืองได้ไหมครับ ไม่ได้ค่ะเขาที่อ่านไม่ของเขาได้ค่ะเขาดูเองค่ะ ตามสภาพค่ะใช่ใจอย่าไปเพิ่มเย็นนะคะ เวิร์กโหลดค่ะคือ ขอสีเหเขาดูตามลืองได้ไหมสภาพค่ะเพราะว่าบางทีขาวกับเขียวถูกโกยไปแล้วนะ
อาจจะเพิ่งมาแพนิคหรืออาจจะแบบอาการออก motion sickness เครียดจัดเป็นลมตรงนั้นมันก็มีอีกอะไรเงี้ยนึกออกปะคือมันจะวุ่นวายแบบวุ่นวายมากอ่ะกว่าจะนัถ้าเป็นบหัวลมเราเขาอะ ยังแล้วเราจะได้เลื่อนสีไหมมันก็ดูที่การผสมคือเหลืองกับแดงเนี่ยมันคือบาดเจ็บแล้วแบบอ๋อบาดเจ็บแบบถูกป่ะแบบแบบแบบเลือดอาบเลือดสาดหัวเลือแตดอากหัวบคอเจาะโดหันบากแล้วดขาดอะไรเงี้ยอืมอะไรอย่างนี้ถ้าอย่าอยู่แดงเลยค่ะอย่าเลยโอกาส possibility ดำสูงมากอย่าค่ะ ใช่แล้วเครื่องบิน เอาเหลืองนะเอาเหลืองพอ คืออย่างที่บอกเครื่องบินน่ะมันเป็นพาหนะที่พุ่งไปด้วยความเร็วเนาะตั้งหลายร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงพันอะไรเงี้ยเวลามันเกิดอะไรขึ้นมันแรงอืเออมัน แต่มันก็คือเป็นยานพาหนะที่ถือว่าความปลอดภัยสูงปลอดภัยสุดแล้วสูงสุดเออมันเป็นเนาะเป็นอาหารที่แบบมีความปลอดภัยสูงสุดขอให้เชื่อเถอะว่าลูกเรือและอุปกรณ์บนเครื่องบินรวมทั้งเทคโนโลยีของเครื่องบินน่ะมันถูกดีพอออกแบบมาให้คุณแบบปลอดภัยมากๆแล้วก็สรุปเราเราจำไม่ได้ว่ามีกัปตันคนหนึ่งเคยพูดเหมือนกันแต่ว่าเราก็จะพูดอีกทีนึงว่าลูกเรือทุกคนน่ะถูกสอนให้คิดลบตลอดเวลา ทุกครั้งที่เครื่องขึ้นหรือเครื่องลงอ่ะคือระหว่างไฟล์เราจะคุยเล่นกันหรือก่อนไฟล์เราจะคุยกันว่าไปถึงแล้วไปเที่ยวไหนดีไปกินอะไรดีแต่ว่าวันที่เครื่องขึ้นหรือเครื่องลงแล้วเราไปนั่งอ่ะหัวเราอาจจะประมวลทันทีว่าถ้าเครื่อง1 2 3ถ้าล้อเกิดอะไรไม่กลขึ้นางเออฉันต้องทำอะไร1 2 3ตอนนี้ฉันกำลังลงที่นี่เอ๊ะถ้าเกิดอะไรขึ้นฉันต้องหยิบอะไรฉันต้องทำงานฉันต้องคอมมานด์ว่าอะไรฉันต้องเปิดประตูยังไงฉันต้องคือหัวเราจะถูกคิดให้แง่ลายไว้ก่อนอะว่าอ่ถ้ามันเกิดเหตุมันคือสการณ์ขึ้น ติค่ะโอ้มันยป้ามันคือสติค่ะเหมือนฉันเลย เวฮะลาไม่ฉันขึ้นรถเมล์ฉันก็ชอบคิดว่าเฮ้ยถ้ามีแบบว่าพวกนักเลงตีกันวิ่งขึ้นมาบนรถฉันจะทำไงเออดีวะคืออะไรอย่างเงี้ยลูกเรือจะถูกสอนให้คิดแบบนี้แต่ว่ามันจะมีสายการบินเขาก็จะสอนแหละว่าวิธีการคิดให้ลำดับยังไงอะไรเงี้ยอ่มันจะมีาการทำรีวิวในหัวของเราว่าถ้าเครื่องถลายทำยังไงรอคำสั่งยังไงเครื่องนี้อะไรอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยมันจะถูกสอนให้คิดตลอดเวลาเพราะฉะนั้นอย่าชวนแอร์คุยค่ะเวลาเครื่องแลนด์นะฮะแอร์กำลังรีวิวในหัวตัวเองอยู่แล้วก็อย่าโกไม่รธค่ะโดยแอร์ด้วย ส่วนใหญ่เมาส์กับแอร์ฉ่ำค่ะ เออคืออย่าโกรธแอร์เวลาเครื่องจะลงแล้วแอร์บอกว่าแบบขออนุญาตนั่งเงียบๆสักครู่นะคะคือคือเขาจำเป็นจะต้องทำดิวตี้ของเขามันคือเป็นดิวตี้นะแล้วก็ถูกเขียนไว้ด้วยว่าสิ่งนี้คือดิวตี้ไม่ทำไม่ได้อืมขอถูบคุณกฝึกมาสำหรับแอร์101ไม่ใช่แบบนี้แต่ว่า ค่ะ procedure หรือ detail มันก็อยู่ที่แต่ละสายการบินแหละว่าเขาจะดีไซน์ยังไงอะไรเงี้ยอืมอืมประมาณนั้น นะหอมปากหอมมาคอนี้แล้วกันวันนี้ก็ประมาณนี้แต่ก็เข้าใจซีรีส์ว่าด้วย อืม limitation แล้วก็การที่ต้องการจะเล่าภาพอะไรบางอย่างมันก็ออกมาแบบนี้ซึ่งมันเข้าใจได้เราเข้าใจได้อืว่ามถ้าการลูกเรือออกไปลูกเรือก็คงไม่ก็คาริกับโตโต้ก็จะไม่ได้เจอกันนึกออกปะใช่เออซึ่งสำหรับอย่างฉันที่ไม่ได้คลุกคลีอยู่ในวงการอย่างเงี้ยอืมแต่ก็จะไม่ได้รู้ดีเทลขนาดนั้นก็จะดูปล่อยไหลเรื่อยๆฉันก็จะไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย อืมแต่ก็พอได้ฟังก็อ๋อเป็นแบบนี้แบบอ่านี้ก็จะถ้าได้แบบความรู้ FYI ไปแล้วกัน อย่าง เออ FYI ถ้าคาริสไม่หลับตาปีมันก็จะไม่เห็นฉากที่ไปนอนคุยที่ทะเลอะไรเงี้ยก็อืเขามเคยเห็อ่นาเข้าใจก็เข้าใจ ก็เข้าใจได้ว่าเขาต้องการจะเล่าภาพอะไรแต่ว่าในความเป็นจริงถ้าภาพมันไม่เหมือนในมันไม่ได้ซีรีส์ก็อยากจะให้เข้าใจเอาไว้ว่ามันคืออะไรลูกเรือเขากำลังทำอะไรอะไรเงี้ยเขาไม่ได้หายไปไหนนะเขาแค่ถูกกันตัวออกไปอะไรเงี้ยแต่เออสิ่งที่อยากจะโอเคบอกจริงๆคือขอความกรุณาเถอะเขาบอกอยู่แล้วประกาศทุกครั้งไปบนไฟลท์ว่าถ้าขึ้นไปก็คาดไปเถอะตลอดเวลาเอาจริงมันบางทีมันคาดเดาไม่ได้บางทีๆเพราะมันจะมีว่ามันเทอร์บูเลนบางประเภClear ท Air ที่เรดาร์ Turbulence จับไม่ได้ เอคืออพูถ้าเป็นดแล้วไปเมฆเลยเป็นยอดเมฆเป็นเมฆอ่ะมันจับได้แต่บางทีมันเป็นแบบอากาศที่จับไม่ได้อ่ะเขาเรียกว่า clear ก็ air มันอึดอัดนะคะเรดาไม่ใช่ร์จับไม่เจคืออคือจะบอกว่าสุดท้ายแล้วเชื่อเถอะว่าคาดไปเถอะมันบั้มคเดียวนที่บินเท่านั้นแหละคนที่บินทะลุโลกเท่านี้แล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าการคาดเข็มขัดเป็นเรื่องปกติมันอาจจะรู้สึกรำคาญหน่อช่วงยในช่วงแรแรกกเดี๋ยวพอชินๆเพราะมันก็ไม่รู้สึกอะไรก็ไม่มีอะไร เออเพราะว่าไฟท์ไทม์โดเมสติกไม่ถึงชั่วโมงก็ค่าเถอะเพราะว่าคือเออเราบินมาก็หลัก10 กว่าปีอะเนาะคือมันก็เห็นมาแล้วภาพที่แบบผมผู้โดยสารติดบนเพดานเครื่องอะไรเงี้ยมันก็มีมาแล้วอ่ะ สาไปค่ะเนอะ
โออ่ะเคประมาณเนาะก็นี้แล้วกันประมาณนี้แล้วกันทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูไฟนอลอีพีด้วยกันในอีพีหน้านะครับแต่วันนี้พวกเรา3 คนขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครัสวัสดีบสวัสดีครัครับบบ๊าบายย